ครั้งที่สองของการเที่ยวทะเลของหนูน้อยที่วิ่งหนีแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้วนี่ยิ่งจมเลยเด็กยังไม่ค่อยคุ้นกับน้ำทะเลวิ่งดิวิ่งหนีดิวิ่งแล้วอุ้ยมาเยอะตาลายเลยเว้ยวิ่งหนีแล้ววิ่งอันนี้เด็กทำปราสาททรายไว้ค่ะนั่งได้ตรงนี้มั้ยนั่งในกองทรายตรงนี้นั่งเลยแล้วก็ทรายตรงนี้นั่งเลยดิมาแล้วมาแล้วเด็กเซ่อ้าวไปไหนอ่ะเร็วเก็บรถไฟก่อนอ๋อจะเอาโยนลงน้ำอ้าวเอาไดโนเสาร์โยนลงน้ำทะเลเลยค่ะไดโนเสาร์โยนลงน้ำทะเลเลยค่ะนี่แน่ไดโนเสาร์เอาเลยงัวงัวอีกแกนี่ข้างหลังนี่มาแล้วเก็บเร็วเด็กเอาไดโนเสาร์โยนอีกแล้วค่ะวิ่งมาอะไรคะรถไฟเก็บดิอยู่ไหนอะอยู่ไหนเนาะเอาไปเร็วเก็บบ้านอยากสุดท่อแล้วมาเร็วเว้ยมาแล้วไปยิงเร็วยิงไปเก็บเร็วนี่เว้ยไปแล้ว